หิงสาเดินเดียวดายบนทางที่ไร้ใครชีวิตมันโหดร้ายตั้งแต่ยังหายใจเก็บระงกบนฟ้าเสี่ยงแค่ไหนก็ยอมไปไม่คิดเลยวันหนึ่งจะได้พบใครอย่างเธอปิติผู้สูงสักลูกชายข้างในหัวชีวิตดูสวยงามเหมือนไม่เคยต้องกลัวแต่สายตาคู่นั้นที่มองมาอย่างไม่กลัวมันทำให้หัวใจคนต่ำต้อยอย่างฉันสั่นไหวรู้ดีว่าเราต่างกันไกลแค่ไหนรู้ดีว่ามันผิดแค่ไหนที่รักกันต้องซ่อนไว้ในใจมีอะไรเห็นเรียกตั้งแต่เช้าจะบอกให้มันซักผ้าหน่อยเสื้อผ้ากองเต็มเลยเนี่ยฉันไม่ว่างเห็นไหมฉันกำลังแต่งเล็บอยู่แล้วเร็วอย่าพูดเยอะรีบซักให้เสร็จถ้าซักไม่เสร็จไม่ต้องไปกินข้าวนะทำไมเองไม่ซักเองล่ะฉันจะไปทำธุระกับนายหัวซักให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปไม่ยืนเถียงฉันชอดๆแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะหยุดพูดได้ละเธอขี้เกียจก็ไม่ต้องทำฉันทำเองดีเป็นยังไงอะลูกชายเดินทางเหนื่อยไหมเสียงทุ้มของผู้เป็นพ่อดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มบางๆกลิ่นอายของความคิดถึงลอยปะปนอยู่ในอากาศเงียบๆไม่เหนื่อยหรอกพ่อเขาตอบสั้นๆแต่แฝงความอบอุ่นรอยยิ้มของเขาเหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่างเหมือนคนที่ผ่านอะไรมามากกว่าคำว่าไม่เหนื่อยจะอธิบายได้เพราะให้ลูกน้องตกแต่งออฟฟิศอยู่ให้ลูกอยู่ที่นี่ช่วงนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนแล้วกันนะออฟฟิศเสร็จเมื่อไหร่ลูกค่อยขึ้นไปบริหารงานนะหรือจะศึกษาที่มาของรังนกก่อนก็ดีนะจะได้รู้ว่ารังนกมีกี่อย่างถูกแพงแบบไหนพ่อมีผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำให้ลูกรู้จักนะใครครับพ่อคำถามสั้นๆแต่แววตากลับเริ่มมีประกายความสนใจเหมือนชะตาบางอย่างกำลังค่อยๆถูกเปิดเผยโดยที่เขาเองก็ยังไม่รู้ตัวเขาเป็นลูกน้องมือขวาของพ่อเองสนิทกับพ่อและไว้ใจได้เขาชื่อหิงสาน่ะเขาเป็นคนในพื้นที่แถวนี้เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญการเดินป่าเชี่ยวชาญด้านถ้ำและที่สำคัญเขาเป็นคนรับผิดชอบเรื่องรังนกให้กับเราน่ะพ่อพูดถึงชายคนนั้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจเหมือนกำลังพูดถึงคนที่ผ่านทั้งความลำบากและความซื่อสัตย์มาด้วยกันอ๋อล่ะครับเขาพยักหน้าเบาๆแม้จะยังไม่เห็นหน้าแต่ชื่อหิงสากลับติดอยู่ในความคิดเขาอย่างประหลาดราวกับมีบางอย่างเชื่อมโยงโดยไม่รู้เหตุผลแต่เขาก็น่าสงสารอยู่นะน้ำเสียงพ่อแผ่วลงเล็กน้อยคล้ายคนที่กำลังจะเล่าเรื่องที่หนักอยู่ในใจมานานสงสารเรื่องอะไรพ่อเขาถามทันทีความสงสัยผสมกับความรู้สึกอยากเข้าใจชายที่ยังไม่เคยพบหน้าเรื่องเมียของเขาเองแหละหิงสาน่ะเขาไม่มีพ่อแม่โตมากับในหัวอีกคนลูกสาวมาติดพันเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนั้นแต่พอเขาเมาเลยเกิดมีอะไรกันกับลูกในหัวคนนั้นพอเรื่องถูกเปิดเผยเขาโดนไล่ออกจากบ้านพร้อมกับลูกเห็นว่าตัดพ่อตัดลูกกันเลยล่ะพออยู่ด้วยกันผู้หญิงคนนั้นทำอะไรไม่เป็นเลยหิงสาเป็นคนทำเองทุกอย่างทั้งซักผ้าทำกับข้าวสารพัดเขาเหนือจากงานกลับไปก็ต้องไปรองมือรองตีนเมียอีกพ่อละสงสารมันจริงอยู่กับเมียมา2 ปีสงสัยไม่เคยมีอะไรกันมั้งเห็นมันเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้รักอยู่ด้วยกันเพราะสงสารหรอกอีกอย่างเมียมันก็ไปแอบมีอะไรกันกับคนขับเรือสปีดโบ๊ทด้วยแต่มันไม่สนใจเพราะมันไม่ได้รักพ่อละเหนื่อยใจกับมันจริงจะเลิกก็ไม่มีบ้านจะอยู่เพราะบ้านที่มันอาศัยอยู่เป็นบ้านเมียของมันเอาเดี๋ยวพ่อแนะนำให้รู้จักเพราะวันนี้หิงสามีนัดกับพ่อช่วงสายๆจะได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์เขาศึกษาเรื่องรังนกกับที่เขานะลูกจะได้ดูรังนกเป็นนะได้ครับพ่อเขาตอบรับเบาๆแต่ในใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้กำลังก่อตัวขึ้นตั้งแต่ยังไม่พบหน้าเหมือนโชคชะตากำลังจะพาเขาไปเจอกับใครบางคนที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลวันนี้กูพาลูกชายมารู้จักกับเองนี่ลูกชายกูชื่อปิติสวัสดีพี่หิงสาซะเสสวัสดีครับออฟฟิศที่กรุงเทพกำลังปรับปรุงอยู่กูเลยให้ลูกชายมาดูงานที่นี่เพื่อเรียนรู้หิงสาเองช่วยสอนให้ดูคุณภาพของรังนกแต่ละสายพันธุ์ให้หน่อยปิติเพิ่งจบการศึกษามายังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้กูให้มาดูแลฝ่ายผลิตกับส่งออกแต่ตัวสินค้ายังไม่รู้คุณภาพต้องฝากเองช่วยสอนมันด้วยนะได้ครับในหัว
ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมสอนหมดไส้หมดพุงเลยครับ เสียงตอบของหิงสา นิ่ง สุขุม แต่แฝงด้วยความมั่นใจ ริมฝีปากเขายกขึ้นเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มจางๆที่อ่านไม่ออกว่าเป็นมิตร หรือมีอะไรซ่อนอยู่ ดวงตาของเขายังไม่ละไปจากปิติแม้แต่วินาทีเดียว ไล่มองตั้งแต่ใบหน้าลำคอจนถึงท่าทางที่ยังดูสะอาดเกินไปสำหรับโลกแบบนี้ เหมือนเสือที่กำลังประเมินเหยื่อหรือบางอย่างที่มันสนใจ ดีมาก กูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ช่วงนี้กูมีธุระในตัวเมืองต้องไปบ่อยหน่อย ช่วงนี้ต้องฝากบ้านไว้กับเองแล้วล่ะ รวมถึงไอ้ลูกชายตัวดีของกูด้วย เสียงหัวเราะของพ่อทำให้บรรยากาศคลายลงเพียงชั่วครู่ แต่กลับยิ่งทำให้ความเงียบระหว่างสองสายตานั้นชัดขึ้นคำว่าฝากไว้เหมือนจะมีความหมายบางอย่างที่มากกว่าหน้าที่ครับในหัวไม่ต้องเป็นห่วง หิงสาตอบรับสั้นๆแต่สายตายังจับจ้องอยู่ที่ปิติ คราวนี้มันไม่ใช่แค่การมองธรรมดาแต่มันมีเล่ห์ในบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นเหมือนเขารู้อะไรบางอย่างหรือกำลังคิดอะไรบางอย่างกับเด็กหนุ่มตรงหน้าจนปิติเองเริ่มรู้สึกได้ถึงความร้อนวูบวาบแปลกๆใต้ผิวหนังเดี๋ยวกูไปทำธุระในเมืองก่อนน่าจะค้างที่นั่นเลยฝากเองดูแลทางนี้ด้วยข้าไปละเสียงฝีเท้าของพ่อค่อยๆห่างออกไปทิ้งไว้เพียงความเงียบและระยะห่างที่เริ่มสั้นลงโดยไม่รู้ตัวขับรถดีๆครับในหัวหิงสาพูดโดยไม่หันไปมองรถที่กำลังออกไปด้วยซ้ำสายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่ปิติยังไม่เปิดบังและทันทีที่เสียงเครื่องยนต์หายไปจากระยะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปในทันทีความเงียบหนักอึ้งปกคลุมทั้งพื้นที่เหลือเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนหิงสาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดช้าๆไม่เร่งรีบดวงตาคมนั้นกวาดมองปิติอีกครั้งชัดเจนกว่าเดิมราวกับไม่คิดจะปิดบังอะไรอีกแล้วสายตานั้นไม่ได้แค่สนใจแต่มันเหมือนกำลังอยากได้และปิติก็รับรู้มันได้ทุกอย่างโดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวสวัสดีครับพี่กินข้าวหรือยังครับยังไม่ได้กินงั้นเราไปหาอะไรกินในห้องครัวไหมครับแต่พี่ต้องเป็นคนทำนะผมทำกับข้าวไม่เป็นนึกว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กินว่าแต่ในครัวมีอะไรบ้างเท่าที่ผมเปิดตู้เย็นตอนเช้าเห็นมีผักมีเนื้อกะหล่ำปลีผักกาดมีไก่มีไข่ไก่มีมะเขือเทศมีพริกแล้วก็มีพอพี่รู้แล้วว่าจะทำอะไรให้กินบ้าง เป็นยังไงบ้างกับข้าวฝีมือพี่อร่อยครับพี่ผมไม่ค่อยกินกับข้าวอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยโหเปิดร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย ถ้าชอบเดี๋ยวพี่จะทำให้กินบ่อยๆนะทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้เมียคงรักที่สุดเลยใช่ไหมขอโทษครับผมลืมไปขอโทษทำไมรู้เรื่องเมียพี่แล้วเหรอพ่อเล่าให้ฟังครับขอโทษด้วยนะครับและผมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ด้วยผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ต้องเข้าใจดีแล้วก็ตามที่ในหัวเล่าให้ปิติฟังนั่นแหละตั้งแต่อยู่ด้วยกันกับเมียมาพี่ไม่เคยแม้แต่จะจับมือไม่เคยแม้แต่จะนอนด้วยกันแต่มันมีบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาเอากินวันนี้จะสอนอะไรผมบ้างครับนี่มองอะไรผมมีอะไรติดหน้าผมหรออ๋อเปล่าวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูถ้ำที่พี่ทำงานทุกๆอาทิตย์พี่จะต้องไปเอารังนกออกมาให้ในหัวอันนี้แค่ที่เดียวนะมีอีกหลายที่บนเกาะก็มีโอ้โหดีเลยครับจับมือผมทำไมเปล่าขอจับนิดหน่อยได้ไหมมือนิ่มจังมือไม่ค่อยได้จับจอบจับเสียมมันก็เลยนุ่มพอเลยแลดูเราจะสนิทกันเร็วเกินไปนะครับ ดีแล้วพ่อปิติฝากให้พี่ดูแลเราให้ดีไงมีอะไรคุยกับพี่ได้ตรงๆเลยนะพี่ยินดีสอนทุกอย่างดีเลยครับงั้นผมไม่เกรงใจเลยนะ หิงสาเดินเดียวได้บนทางที่ นี่เหรอครับถ้ำที่พี่หิงสาบอกเสียงของปิติดังขึ้นเบาๆท่ามกลางปากถ้ำที่มืดสนิท
ดวงตาของเขากวาดมองเข้าไปด้านในอย่างระแวง แต่ก็ยังมีประกายความตื่นเต้น เขาขยับเข้าไปใกล้หิงสาโดยไม่รู้ตัว เหมือนความกลัวกำลังพาเขาเข้าไปหาอีกฝ่ายมากขึ้น ใช่แล้ว นี่เป็นหนึ่งในจำนวนที่พ่อของปิติสัมปทานอยู่น่ะมีอีกหลายแห่ง นี่ไม่รวมบนเกาะยังมีอีกนะ เดี๋ยวว่างๆพี่พาไปดู หิงสายืนพิงหินปากถ้ำสายตาคมมองปิติยิ้มบางๆคำว่าพาไปดูถูกเอ่ยออกมาช้าๆเหมือนมีความหมายมากกว่าการพาไปทำงาน แววตาเขาไล่มองใบหน้าของปิติก่อนจะหยุดอยู่ที่ริมฝีปากเพียงชั่วครู่พี่เก็บรังนกคนเดียวหรอครับปิติถามพลางมองเข้าไปในความมืดแต่ปลายหางตากลับยังแอบมองหิงสาเหมือนอยากรู้จักเขามากกว่างานที่กำลังจะทำเปล่าพี่มีลูกน้องอีก2 คนช่วยกันไปเข้าไปในถ้ำกันจะพาไปดูรังนกเสียงของหิงสานุ่มลงอย่างแปลกประหลาดเขาก้าวนำเข้าไปก่อนช้าๆแล้วหันกลับมามองสายตานั้นเหมือนกำลังชวนมากกว่าแค่นำทางทำไมมันมืดน่ากลัวจังในนั้นจะมีงูไหมเสียงของปิติเริ่มสั่นเล็กน้อยเขาก้าวตามเข้าไปแต่ระยะห่างระหว่างเขากับหิงสากลับสั้นลงเรื่อยๆมือของเขาเกือบจะเผลอเอื้อมไปจับแขนอีกฝ่ายแต่ก็หยุดไว้ทันงูน่ะไม่มีหรอกถ้าจะมีก็มีแต่งูพี่นี่แหละงูเงอมีที่ไหนไม่มีหรอกไปเดินตามหลังพี่หิงสาพูดพลางหันหลังให้แต่ก่อนจะเดินต่อเขาเหลือบตามองกลับมาอีกครั้งสายตานั้นลึกและช้าเหมือนตั้งใจให้ปิติรู้ว่าเขากำลังถูกมองอยู่ภายในถ้ำมืดสนิทมีเพียงแสงไฟฉายส่องนำทางเสียงหยดน้ำกระทบพื้นหินดังก้องเป็นจังหวะปิติเดินตามหลังหิงสาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแทบจะชิดแผ่นหลังบางจังหวะมือของหิงสาเอื้อมมาจับแขนเขาเบาๆเพื่อพาเดินผ่านทางแคบแต่สัมผัสนั้นกลับลิงเกอร์อยู่นานเกินความจำเป็นความมืดทำให้มองเห็นไม่ชัดแต่กลับทำให้ความรู้สึกชัดขึ้นทุกวินาทีและยิ่งลึกเข้าไปในถ้ำเท่าไหร่ระยะห่างระหว่างหัวใจของทั้งสองก็ยิ่งใกล้กันมากขึ้นเท่านั้นที่นี่แหละที่พี่ทำงานเก็บรังนกเมื่อถึงเวลาคนงานทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปแต่ละถ้ำเสียงของหิงสาดังก้องในถ้ำกว้างเขายืนพิงผนังหินอย่างสบายๆแต่สายตากลับไม่ได้มองรังนกกลับมองคนข้างๆมากกว่าเหมือนของสำคัญจริงๆไม่ได้อยู่บนผนังสูงแต่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานี่เองโหรังนกอยู่ตั้งสูงแล้วขึ้นไปเอาได้ยังไงครับปิติเงยหน้ามองตามมือเผลอคว้าชายเสื้อหิงสาไว้เล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวเหมือนกลัวความสูงหรือกลัวจะพลัดตกจากอะไรบางอย่างที่เพิ่งเริ่มรู้สึกต้องใช้ไม้ไผ่ต่อกันขึ้นไปก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันแต่มันคือหน้าที่มันคืองานในนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะปิติหนาวไหมหิงสาพูดไปพลางขยับเข้ามาไกลขึ้นอีกนิดคำถามเรื่องหนาวไหมฟังดูธรรมดาแต่แววตากลับเหมือนกำลังหาโอกาสมากกว่าแค่ถามสารทุกข์หนาวครับปกติข้างนอกอากาศก็เย็นสบายแต่ในถ้ำนี้รู้สึกว่าหนาวมากมันเย็นถึงกระดูกเลยปิติสั่นเล็กน้อยเสียงแผ่วลงอย่างไม่รู้ตัวคำว่าเย็นถึงกระดูกทำให้หิงสายิ้มมุมปากเหมือนนึกอะไรบางอย่างออกมาเดี๋ยวพี่กอดเป็นไงบ้างอุ่นขึ้นหรือยังหิงสาเข้ามากอดจากด้านหลังอย่างแนบชิดวงแขนแข็งแรงโอบรัดไว้พอดีตัวแน่นพอให้รู้สึกแต่ไม่มากพอให้หนีลมหายใจอุ่นๆเป่ารดข้างหูคำว่าให้อุ่นฟังดูเหมือนข้ออ้างแต่การกระทำกลับชัดเจนกว่านั้นมากฮันแน่แต่อ่ำมาละสิที่บ้านก็จับมือผมทีนึงแล้วที่นี่ถึงกับกอดเลยนะครับคิดอะไรกับผมหรือเปล่าแลดูจะชิดเกินไปแล้วนะครับรังนกใหญ่จังนะครับอยากกินรังนกไหมล่ะ คิดสิพี่คิดตั้งแต่แรกเห็นแล้วปิติน่ารักตัวขาวพูดจาดีพี่เลยอยากรู้จักปิติจะรังเกียจพี่ไหมน้ำเสียงจริงจังขึ้นอย่างชัดเจนแขนที่กอดอยู่ยังไม่คลายออกง่ายๆเหมือนกำลังรอฟังคำตอบทั้งจากปากและจากร่างกายที่ยังยืนอยู่ในอ้อมกอดไม่หรอกผมจะรังเกียจพี่ทำไมล่ะพี่เป็นลูกน้องมือขวาของพ่อ
ขอเล่าเรื่องของพี่ให้ฟังแล้ว ผมสงสารพี่ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่คิดว่าพี่จะชอบแบบนี้ อีกอย่างคนอะไรหล่อเข้มขนาดนี้ ใครเห็นใครจะไม่รักล่ะครับ ปิติพูดเบาๆแต่ร่างกายกลับไม่ขยับหนีเหมือนคำถามนั้นไม่ได้ต้องการคำตอบเท่ากับต้องการยืนยันอะไรบางอย่าง ชอบแบบไหนล่ะหิงสาถามพร้อมโน้มหน้าเข้าใกล้ระยะแทบไม่เหลือเหมือนตั้งใจให้ปิติต้องตอบใกล้ๆแบบผู้ชายกับผู้ชายไงครับปิติพูดออกมาตรงๆแต่เสียงแผ่วหน่งเหมือนยอมรับบางอย่างทั้งกับอีกฝ่ายและกับตัวเองไม่นะปกติพี่ก็ชอบผู้หญิงนี่แหละแต่พอมาอยู่กับผู้หญิงจริงๆพี่มีความรู้สึกว่าพี่อยู่กับผู้หญิงแล้วมันไม่มีความสุขเลยพี่ก็เคยคิดนะว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นที่ดีกว่าหรือเป็นผู้หญิงที่สวยกว่าคนที่พี่อยู่ด้วยพี่อาจจะรักผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่พอมาเจอปิติความคิดนั้นก็หายไปแต่พี่ก็กลัวว่าปิติจะไม่ใช่อย่างที่พี่คิดถูกต้องแล้วครับผมไม่ใช่อย่างที่พี่คิดเลยผมมีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอดตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยยิ่งคบกันยิ่งมีปัญหายิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งน่าเบื่อจนผมได้มาเจอพี่หิงสาและได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้ผมรู้สึกสงสารและอยากช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงนี่ไงปิติได้ช่วยพี่แล้วไงเรามาลองคบกันดีไหมหิงสายิ้มมุมปากน้ำเสียงเหมือนชวนเล่นแต่แฝงความจริงจังแบบที่หนีไม่พ้นพี่เอาจริงหรอพอผมไม่รู้เรื่องนี้นะพี่ไม่กลัวหรอกปิติถามทั้งตกใจทั้งตื่นเต้นแต่ร่างกายยังคงอยู่ใกล้เหมือนเดิมไม่ถอยเลยสักก้าวกลัวสิกินบนบ้านที่รถบนหลังคาพี่ยอมรับว่าเห็นหน้าปิติแล้วพี่รู้สึกชอบตั้งแต่แรกเห็นทำยังไงได้ล่ะชอบไปแล้วผมก็รู้สึกดีกับพี่หิงสานะถ้าเราจะคบกันจริงๆต้องคบแบบลับๆแล้วล่ะไม่ให้พ่อรู้ปิติพูดเสียงเบาคำว่าลับๆทำให้บรรยากาศยิ่งร้อนขึ้นอย่างประหลาดแต่ถ้าวันหนึ่งพ่อของปิติรู้ขึ้นมาพี่คนนี้แหละจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเองปิติไม่ต้องกลัวแล้วเรื่องเมียของพี่ล่ะพี่จะทำยังไงปิติถามพลางมองลึกเข้าไปในตาเหมือนอยากรู้ว่าเขาจะจริงจังแค่ไหนเรื่องนั้นพี่ยังไม่รู้เหมือนกันแต่พี่กับเขาหลังจากที่ออกมาจากบ้านพี่กับเขาอยู่ด้วยกันไม่เคยมีอะไรกันสักครั้งเลยมีแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวที่พี่เมาคำตอบนิ่งแต่จริงสายตากลับยังจับจ้องเหมือนคนที่กำลังเลือกแล้วปกติผู้หญิงถ้าได้อยู่กับใครแล้วถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันแบบนี้จะอยู่กันไปเพื่ออะไรครับคำถามของปิติแฝงความหมายมากกว่าที่พูดเหมือนกำลังลองถามในมุมของตัวเองด้วยตอนนี้พี่ให้ลูกน้องพี่สืบอยู่ได้เรื่องว่าเมียพี่กำลังคบกับคนขับเรืออยู่จับให้ได้คาหนังคาเขาก็คงต้องจบกันว่าแต่เราเถอะหายหนาวหรือยังงั้นต้องโดนจูบทีนึงถึงจะหายหนาวใช่ไหมยิ่งมองยิ่งน่ารักนะขอหอมทีนึงเถอะหิงสาพูดติดตลกแต่แววตาไม่ได้ล้อเล่นก่อนจะโน้มหน้าเข้าไปใกล้ช้าๆเหมือนให้โอกาสปิติได้ถอยแต่ปิติกลับไม่ขยับหนีหลังจากพูดเสร็จหิงสายื่นหน้าเข้าไปหอมแก้มปิติเบาๆสัมผัสนั้นแผ่วเบาแต่ทิ้งความรู้สึกไว้ชัดเจนกว่าที่คิดเหมือนแค่เริ่มต้นยังไม่ใช่ทั้งหมดหอมพอหรือยังออกไปข้างนอกได้แล้วปิติพูดกลบเกลื่อนแต่แก้มแดงชัดแม้ในความมืดคำว่าพอหรือยังฟังดูเหมือนบ่นแต่ก็เหมือนเปิดช่องให้ครั้งต่อไปกลับมาก็ดีแล้วเก็บข้าวเก็บของแกและใส่หัวออกไปจากบ้านฉันซะพี่หานของฉันจะมาอยู่ด้วยได้เดี๋ยวข้าไปเองไม่ต้องมาไล่เหมือนหมูเหมือนหมาหรอกแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะฉันไม่อยากเห็นหน้าแกไอ้คนไร้น้ำยาอยู่กันมาตั้ง2 ปีไม่เคยนอนกับฉันเลยก็ฉันไม่ได้รักเธอไงฉันจึงไม่อยากมีอะไรด้วยไม่ใช่ว่าฉันไม่มีน้ำยาแต่น้ำยาของฉันจะใช้กับคนที่ฉันรักเท่านั้นดีงั้นรีบใส่หัวไปไกลๆจะไปนอนไหนก็เรื่องของแกอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกใหญ่ซะเปล่าไร้น้ำยาหลังจากนั้นหิงสาสะพายกระเป๋าเดินมุ่งหน้าสู่บ้านในหัวที่มีปิติอยู่ที่บ้านเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปอยู่ที่ไหนแต่ยังไงในหัวก็ยังเป็นหัวหน้าของเขาไม่นานเขาได้เข้ามานั่งคุยกันกับปิติในห้องรับแขกภายในบ้านหิงสาได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เขาฟังในความคิดปิติเขาเป็นอิสระทุกอย่างแล้วไม่มีพันธะใดๆเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมาที่นี่ก่อนนิ่ง
แต่แววตากลับอ่อนลงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แสงไฟสลัวในห้องรับแขกทำให้บรรยากาศดูเงียบและใกล้ชิดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว กระเป๋าใบเดียวที่วางอยู่ข้างตัวเหมือนบอกชัดว่าเขาไม่มีที่ไป แต่สายตาที่มองปิติกลับเหมือนรู้แล้วว่าอยากอยู่ที่ไหน พี่คิดถูกแล้ว ถ้าพี่ไปที่อื่นแล้วงานล่ะ อีกอย่างแล้วผมจะตอบพ่อว่าไงว่าพี่หายไปไหน ว่าแต่พี่หิงสาเถอะ รู้สึกยังไงบ้าง เสียใจไหม ปิติพูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง แต่แววตากลับจ้องอีกฝ่ายนานกว่าปกติ เหมือนอยากรู้คำตอบ แต่ก็อยากรู้ความรู้สึกของคนตรงหน้ามากกว่า เหมือนที่พี่เคยเล่าให้ปิติฟัง พี่ไม่ได้รักเขา และพี่ก็ไม่เคยเสียใจด้วย ตอนนี้พี่เป็นอิสระแล้ว ปิติล่ะ มองพี่แบบไหนแล้วตอนนี้ หิงสาพูดช้าๆ พลางขยับเข้าใกล้อีกนิด คำว่าอิสระแล้วฟังดูเหมือนปลดปล่อย แต่คำถามถัดมากลับเหมือนกำลังผูกใจใครบางคนไว้แทน ก็เฉยๆครับ แต่ลึกๆก็ดีใจไปกับที่ด้วยที่เป็นอิสระ คือมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ ผมเลยไม่มีความคิดเห็น ปิติพยายามพูดให้ดูปกติ แต่เสียงที่ลากยาวกับสายตาที่หลบเพียงเสี้ยววินาที มันฟ้องว่าไม่ได้เฉยอย่างที่พูดเลยแม้แต่นิดเดียว ขอให้ปิติเข้าใจพี่ก็พอ แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว น้ำเสียงของหิงสาอ่อนลง สายตาที่มองไม่ใช่แค่ต้องการความเข้าใจ แต่มันเหมือนอยากได้มากกว่านั้นอีกนิด เอาอย่างนี้ ตอนนี้พ่อไม่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคุยกับพ่ออีกทีนึง พี่นอนที่ห้องกับผมไปก่อนโอเคไหมครับ คำชวนถูกพูดออกมาเหมือนเรื่องปกติ แต่คำว่านอนห้องเดียวกันทำให้อากาศในห้องเงียบลงทันที เหมือนทั้งสองคนต่างก็รู้ว่ามันไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้น โอเคสิ ได้นอนกับคนที่พี่ชอบ หิงสาตอบทันทีพร้อมรอยยิ้มมุมปาก คำว่าชอบถูกเน้นชัดโดยไม่คิดจะปิดบังอีกต่อไป สายตาที่มองปิติ ชัดเจนจนอีกฝ่ายต้องกลั้นยิ้ม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย แค่นอนเฉยๆ ถ้ารักผมจริงต้องจีบผมก่อนไปตามสเต็ปขั้นตอน ปิติรีบพูดกลบเกลื่อน แต่กลับยิ่งเปิดช่องคำว่าตามสเต็ปฟังดูเหมือนตั้งกติกา แต่ก็เหมือนชวนให้ลองทำตาม รอยยิ้มที่มุมปากบอกชัดว่าไม่ได้ปฏิเสธจริงจัง ได้ครับได้ ไม่ทำอะไรหรอก กลัวคนบางคนทำพี่มากกว่า หิงสาหัวเราะต่ำๆสายตาเจ้าเล่ห์ชัดขึ้นคำว่าไม่ทำอะไร ฟังดูเหมือนรับปาก แต่แววตากลับเหมือนพูดอีกอย่างว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ทั้งสองลุกขึ้นเดินไปยังห้องนอน ระยะห่างระหว่างกันแคบลงเรื่อยๆเหมือนต่างคนต่างรู้ แต่ยังไม่มีใครพูดออกมาตรงๆคืนแรกที่ต้องนอนห้องเดียวกัน อาจจะแค่นอนเฉยๆอย่างที่พูด หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น โดยที่ไม่มีใครยอมเอ่ยก่อน แต่ต่างคนต่างรออีกฝ่ายเริ่มก่อนเหมือนกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ ทั้งคู่นอนคุยกันบนที่นอน เรื่องราวที่เกิดขึ้น หิงสาไม่เคยเสียใจเลยสำหรับหิงสาแล้ว มันเป็นทางออกเดียวที่เขาสามารถหลุดพ้นพันธะนี้ได้ กินข้าวอิ่มไหม บรรยากาศในห้องเงียบสงบ แสงไฟสีส้มอ่อนๆทำให้ทุกอย่างดูนุ่มลง ทั้งสองนอนหันหน้าเข้าหากัน ระยะห่างเพียงเอื้อมมือถึง เหมือนแค่พลิกตัวอีกนิดก็จะสัมผัสกันได้ ข้าวบีกินอิ่มแล้ว แต่ยังขาดของหวานไป1 อย่าง มีให้พี่กินไหมของหวาน หิงสายิ้มมุมปาก สายตาเจ้าเล่ห์ชัดเจนคำว่าของหวานฟังดูธรรมดา แต่โทนเสียงกลับไม่ธรรมดาเลยสักนิด ไม่ได้ออกไปซื้อ ถ้าจะให้ทำเองก็คงทำไม่เป็น ปิติตอบไปตามจริง แต่แววตากลับเริ่มระแวงเล็กๆ เหมือนจะรู้ แต่ก็แกล้งไม่รู้ พี่ไม่ได้หมายถึงของหวานแบบนั้น พี่หมายถึงของข้าวหวานน่ะ หิงสาขยับเข้าใกล้อีกนิดคำพูดชัด แต่แววตาชัดกว่า เหมือนกำลังเกริ่นนำอะไรบางอย่าง อ๋อ รู้แล้วทำไม่เป็นน่ะ ปิติหัวเราะกลบเกลื่อน แก้มเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆคำว่าทำไม่เป็น ฟังเหมือนปฏิเสธ แต่ก็เหมือนเปิดโอกาสให้สอน หลับตาสิ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่ากินของหวานกินแบบไหน
น้ำเสียงนุ่มลงอย่างจงใจ หิงสาขยับตัวเข้าใกล้จนสัมผัสได้ถึงไออุ่นของกันและกัน หลังจากปิติหลับตาลง หิงสาค่อยๆยื่นหน้าไปหอมแก้มเบาๆ สัมผัสแผ่วเบา แต่ทำเอาคนถูกหอมสะดุ้งนิดๆ ทำแบบนี้ไงของหวานสำหรับพี่ หวานจริงๆ หอมอีกด้วย รู้สึกว่าอยากกินเลยนี้ คำพูดหยอกล้อ แต่สายตากลับจริงจังกว่าที่พูด เหมือนแค่ชิมยังไม่พอ รู้สึกจักกะจียังไงไม่รู้ หนวดเคราพี่ยาวไปนะ พี่คนแรกเลยนะพี่หอมแก้มผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับผมเลย ปิติยกมือแตะแก้มตัวเองเบาๆ เหมือนยังรู้สึกถึงสัมผัสนั้นอยู่ คำว่าคนแรกทำให้หิงสานิ่งไปนิด ก่อนจะยอมให้ความรู้สึกนำทาง พี่ก็เหมือนกัน นี่ก็คือครั้งแรกของพี่เช่นกัน เคยดูแต่ในละครสร้างบน YouTube แบบประมาณว่าแอบดูน่ะ กลัวคนอื่นเขาเห็น น้ำเสียงขี้เล่น แต่แฝงความเขินบางๆ เหมือนคนที่เคยแค่ดู แต่ตอนนี้กำลังได้ลองจริง ผมก็ดูเหมือนกันครับ ช่องเดียวกันหรือเปล่า ผมชอบดูช่องนี้นะ Don Stories LGBT เรื่องราวแต่ละเรื่องโครงสร้างมาจากเรื่องจริงหมดเลยนะ ผมเลยชอบดูช่องนี้ ใช่ช่องนี้แหละ แสดงว่าเราดูช่องเดียวกัน แค่ดูนะ ไม่เคยมีคู่ปฏิบัติ หิงสาหัวเราะเบาๆ แต่แววตากลับบอกชัดว่า ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ดูแล้ว นอนได้แล้วครับ สงสารพี่ เหนื่อยมาทั้งวัน เหนื่อยใจอีก ดีนะไม่อกหักร้องไห้ อกหักมารักกับผม อกหักมารักกับผม เสียงร้องเพลงเบาๆ ทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลง แต่คำร้องกลับเหมือนแอบแฝงความหมายมากกว่าที่คูด เพลงอะไรไม่เคยได้ยิน งั้นปิดไฟนอน ปิติ พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหม นอนกอดพี่ได้ไหม พี่รู้สึกว่างเปล่า อยากมีคนนอนกอด น้ำเสียงของหิงสาเบาลง จริงจังขึ้น คำว่าว่างเปล่าทำให้ปิติชะงักไปนิด ก่อนจะยอมให้ความรู้สึกนำทาง ได้สิครับคำตอบสั้นๆ แต่ทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองหายไปทันที หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ปิดไฟนอน และพูดคุยกันในความมืดนั้น ความมืดทำให้ทุกอย่างชัดขึ้น ทั้งลมหายใจและเสียงหัวใจของกันและกัน ปิติ พี่ถามหน่อยสิ เคยจูบกับใครไหม เสียงกระซิบใกล้หู เบาจนเหมือนตั้งใจให้ได้ยินแค่2 คน ไม่เคยครับ ผมเพิ่งเรียนจบมานะ ความรักในวัยเรียนก็แค่รักใสๆ คำตอบนั้นเหมือนเปิดประตูบานใหม่ให้ใครอีกคน อยากลองจูบดูไหมเดี๋ยวพี่สอน คำถามตรงๆ แต่โทนเสียงกลับนุ่ม เหมือนชวนมากกว่าบังคับ ปิตินิ่งไปครู่ ก่อนจะตอบตกลง ช่วงเวลานั้นเหมือนหัวใจทั้งสองหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลองก็ได้ครับคำตอบเบาๆแต่ชัดเจน เหมือนการยอมให้ความรู้สึกก้าวข้ามเส้นบางไปแล้ว หลังจากพูดเสร็จ หิงสาค่อยๆดึงตัวปิติเข้ามาประกบริมฝีปาก สัมผัสแรกแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ทั้งคู่ค่อยๆจูบกันอย่างบรรจง ไม่มีความเร่งรีบ มีแต่การเรียนรู้กันและกันผ่านความใกล้ชิด หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในความเงียบ ก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิด ปิติค่อยถอนริมฝีปากออกอย่างช้าๆ แล้วนอนซบที่หน้าอกหิงสา ลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอ แต่ความรู้สึกชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คืนนี้อาจจะยังไม่ได้ไปไกลกว่านี้ แต่ทั้ง2 คนต่างรู้ดีว่า มันเริ่มไปแล้ว และคงหยุดไม่ได้ง่ายๆอีกต่อไป เวลาผ่านไปสักพัก ใจของปิติว้าวุ่น เหมือนมีคำถามในใจทำให้เขานอนไม่หลับ ความเงียบในห้องยิ่งทำให้เสียงหัวใจของเขาดังชัดขึ้น ร่างกายที่นอนอยู่ใกล้กัน กลับยิ่งทำให้ความคิดยิ่งเตลิดไกล พี่หญิงสาครับ หลับหรือยัง เสียงเรียกเบาๆในความงืด เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่เขาตัดสินใจแล้ว ยัง มีอะไรหรือเปล่า นอนไม่หลับเหรอ หิงสาตอบทันที เสียงทุ้มต่ำใกล้แค่เอื้อม เหมือนเขาเองก็ไม่ได้หลับ และอาจจะรออยู่เหมือนกัน คือ ผมอยากลองคำพูดติดๆขัดๆ แต่ความหมายชัดเจนเกินกว่าจะตีความเป็นอย่างอื่น มือของปิติขยับเล็กน้อย เหมือนลังเล แต่ก็ไม่ถอย ปิติ แน่ใจนะ
น้ำเสียงของหิงสานิ่งขึ้น ไม่ใช่หยอกล้อเหมือนก่อน แต่เป็นความจริงจังที่แฝงความอ่อนโยน ครับพี่ ผมแน่ใจ แต่พี่ต้องเบาๆนะ นี่คือครั้งแรกของผม เสียงของปิติแผ่วลง แฝงทั้งความเขิน ความกลัว และความอยากรู้อยากลองคำว่าครั้งแรกทำให้บรรยากาศยิ่งละเอียดอ่อนขึ้นทันที ได้ มันก็คือครั้งแรกของพี่เหมือนกัน หิงสาพูดช้าๆ พร้อมรอยยิ้มบางๆในความงืด เหมือนคนที่ไม่ได้แค่ต้องการ แต่ตั้งใจจะดูแลอีกฝ่ายจริงๆ ไม่นานนักเมื่อทุกอย่างพร้อม หิงสาค่อยๆดึงปิติเข้ามาประกบจูบช้าๆ ไม่รีบ สัมผัสนั้นนุ่มนวลเหมือนตั้งใจให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีความรีบร้อน มีแต่จังหวะที่ค่อยๆเรียนรู้กัน ลมหายใจของทั้งสองเริ่มประสานกัน ความใกล้ชิดเพิ่มขึ้นทีละนิด เหมือนคลื่นที่ค่อยๆซัดเข้าหาฝั่ง ไม่แรงแต่ต่อเนื่อง มือที่เคยเกรงเริ่มผ่อนคลาย ร่างกายที่เคยเกรงเริ่มตอบสนอง เสียงหัวใจดังชัดในความเงียบ แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีก เพราะบางความรู้สึกไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเลย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเขินที่ปะปนกับความสุข เหมือนทั้งสองคนกำลังข้ามผ่านเส้นบางๆไปพร้อมกัน โดยที่ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามความรู้สึก ในค่ำคืนที่เงียบงัน และเป็นคืนที่พิเศษที่สุดสำหรับทั้งคู่ บนทางที่ไร้ใคร ชีวิตมันโหดร้าย ตั้งแต่ยังหายใจ เก็บเรื่องน้อย เช้าวันใหม่ แสงแดดสีทองส่องผ่านหน้าต่าง ทั้งสองยังนอนอยู่บนที่นอน หลังจากผ่านค่ำคืนที่เร่าร้อนบวกกับจำนวนที่ไม่อาจจดจำทั้งสองยังจมปลักอยู่ในห้วงแห่งความฝันที่ไม่อาจลืมเลือน ฝันครั้งแรกของทั้งสองตราตรึงอยู่ในความฝันนั้น หิงสาขยับตัวเบาๆทำให้ปิติรู้สึกตัว แสงแดดอ่อนๆไล่ผ่านผิวกายของทั้งคู่เผยให้เห็นร่องรอยบางอย่างที่ยังหลงเหลือจากเมื่อคืน มันไม่ใช่แค่ความทรงจำแต่มันคือหลักฐานของความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้น โทษที พี่ทำให้ตื่นหรือเปล่า เสียงของหิงสาเบาอย่างระวังเหมือนกลัวคนข้างๆจะเจ็บมากกว่ากลัวจะงอน ไม่หรอกครับ ปกติผมเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว มันเป็นความเคยชิน แต่วันนี้รู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย ปิติพูดพร้อมบิดตัวเบาๆ เหมือนที่เคยทำเมื่อตอนตื่นนอน แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม แค่ขยับตัวเล็กน้อย ร่างกายก็ฟ้องทันทีว่าเมื่อคืนไม่ธรรมดา อุ๊ย เจ็บ เสียงร้องเบาๆหลุดออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ทำให้คนที่นอนข้างๆรีบขยับเข้ามาใกล้ทันทีค่อยๆขยับนะ อย่าเพิ่งขยับแรง หิงสาบอกด้วยความเป็นห่วง มือของเขาแตะลงเบาๆอย่างระวัง สายตาที่มองปิติเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดปนเอ็นดู เหมือนอยากจะรับความเจ็บนั้นมาแทน พี่รู้หรอ ปิติถามทั้งเขินทั้งแซว แต่แก้มที่ขึ้นสีจางๆทำให้คำถามนั้นดูน่ารักมากกว่าน่าสงสัย รู้สิสักพักเดี๋ยวก็หาย มียาแก้อักเสบไหม น้ำเสียงจริงจังขึ้นทันที จากคนที่เมื่อคืนยังแจบทะเล้งตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ดูแลอย่างเต็มตัว มีครับ อยู่ที่กล่องปฐมพยาบาลที่ห้องรับแขก ปิติตอบพลางหลบสายตาเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเพราะเขิน หรือเพราะยังรู้สึกกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ลุกขึ้นอาบน้ำไหวไหมคำถามสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ สายตาของหิงสาไล่มองอีกฝ่าย เหมือนกำลังประเมินว่าไหวจริงไหม ไหวครับ พี่หิงสาไปอาบก่อนผมเลย พี่อาบเสร็จเดี๋ยวผมอาต่อ ปิติพูดยิ้มพยายามทำตัวปกติ แต่ท่าทางตอนลุกยังแอบเกรงเล็กน้อย จนหิงสาเผลอยิ้มมุมปากออกมา ก็ได้ พี่อาบเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปต้มโจ๊กให้นะรีบตามลงไปล่ะ น้ำเสียงนุ่มลงอย่างเห็นได้ชัดคำว่าต้มโจ๊กให้ฟังดูธรรมดา แต่ในสถานการณ์นี้มันคือความใส่ใจที่อบอุ่นเกินคำพูดครับคำตอบสั้นๆแต่แววตาที่มองตามไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหิงสาลุกขึ้นเดินช้าๆก่อนจะหยุดแล้วหันกลับมามองอีกครั้งสายตานั้นไม่ใช่แค่ห่วงแต่มันมีความรู้สึกหวงแฝงอยู่เงียบๆเหมือนอยากจะบอกว่าคนนี้ของพี่แล้วนะส่วนปิตินั่งนิ่งอยู่บนเตียง
มือเผลอแตะบริเวณที่ยังรู้สึกอยู่เบาๆ ก่อนจะยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่ยังอุ่นอยู่ในใจ เช้าวันนี้ไม่เหมือนทุกวันอีกต่อไปแล้ว 2 เดือนผ่านไป พ่อของปิติยังคงวุ่นอยู่กับการเช็ครังนกนางแอ่นเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้ารายใหญ่ และอีกหลายรายที่เขาต้องรับผิดชอบ ส่วนหิงสายังคงคุมคนงานเก็บรังนก และยังเป็นคนเก็บเองในถ้ำที่ตัวเองรับผิดชอบเหมือนเดิม หลังจากที่เขาเลิกกับเมียของเขาและมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับปิติ พ่อของปิติให้เขาพักที่ห้องหลังบ้าน เป็นห้องเล็กๆไม่ใหญ่มากในฐานะลูกจ้าง แต่เขาก็มีความสุขดี บางคืนปิติแอบลงมาหา และบางคืนหิงสาก็แอบไปหาปิติบนห้อง ทั้งสองทำแบบนี้เป็นประจำเรื่อยมา โดยที่พ่อของเขาไม่เคยจับได้เลย ความรักที่ต้องแอบซ่อน แต่ก็ไม่อาจทำให้ความรักของทั้งสองเปลี่ยนไป หรือลดน้อยถอยลงได้เลย จนมาวันหนึ่ง พ่อของปิติเปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วเห็นภาพที่ทำให้เขาต้องตกตะลึง เป็นภาพที่ปิติและหิงสาหอมแก้มกันที่ห้องรับแขก อาจเป็นเพราะเขาทั้งสองลืมไปชั่วขณะว่าห้องรับแขกมีกล้องวงจรปิดทำให้พ่อปิติมีคำสั่งให้ลูกน้องไปเรียกหิงสาและปิติมาพบที่ห้องรับแขก บรรยากาศในห้องรับแขกเงียบผิดปกติ แต่ความเงียบนั้นกลับกดดันจนหายใจแทบไม่ทั่วท้อง สายตาของพ่อไม่ใช่แค่โกรธ แต่มันเหมือนคนที่ถูกหักหลังต่อหน้าต่อตา มึงเล่ามาให้หมดไอ้หิงสา มึงกับลูกชายกูมันยังไง พ่อของปิติสีหน้าโกรธคิ้วขมวด เสียงตะคอกดังลั่นจนผนังบ้านสะท้อน มือที่กำแน่นสั่นเล็กน้อยด้วยความเดือดดาล เหมือนถ้าคำตอบไม่ถูกใจ อะไรบางอย่างอาจพังลงทันที คือ ผมรักปิติครับ คำตอบสั้นแต่ชัด หิงสาไม่หลบสายตา เหมือนยอมรับทุกอย่าง ทั้งความผิดและความรู้สึก แม้จะรู้ดีว่ามันอาจทำให้เขาหมดทุกอย่าง มึงจะรักกับลูกชายกูได้ยังไง ลูกชายก็เป็นผู้ชาย มึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงลูกน้องกูนะ อันนี้ก็ลูกชายกู เขาโมโหถึงขีดสุด เสียงดังจนเส้นเลือดที่ขมับปูดขึ้นชัด คำว่าลูกชายกูถูกเน้นหนัก เหมือนกำลังทวงคืนสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ในขณะเดียวกันปิติน้ำตาไหลพรากก่อนเขาจะเอ่ย พ่อ เสียงนั้นสั่นทั้งกลัวทั้งเจ็บ เอ็งเงียบไปเลย ผู้ใหญ่กำลังคุยกัน พ่อยังต้องถามเอ็งอีก ยังไม่ถึงทีของเอ็ง ระวังตัวไว้ให้ดี ว่าไงต่อไอ้หิงสา มึงจะเอายังไง บอกกูมาสิ มันเกิดเรื่องบ้าอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง ตั้งแต่เมื่อไหร่ คำพูดเหมือนคมมีด แต่สายตาที่มองกลับมีอะไรบางอย่างปะปน ทั้งโกรธ ทั้งผิดหวัง และทั้งไม่อยากเชื่อ ขอโทษครับในหัว คือผมชอบและผมก็รักปิติ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดแบบนั้นไปได้ยังไง ขอโทษ ผมรักปิติครับ เสียงของหิงสาเริ่มสั่น แต่คำว่ารักยังชัดเหมือนเดิม เหมือนคนที่ยอมเจ็บแต่ไม่ยอมโกหก ดี มึงพูดได้แค่คำนี้ มึงหยุดพูดก่อน กูจะถามลูกชายกู เรื่องนี้ไม่จบแน่ พ่อหันไปมองปิติทันที สายตาคมกริบ เหมือนกำลังจะเอาคำตอบให้ได้ ความเงียบตกลงกลางห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา มันคือความเงียบก่อนพายุจะระเบิด ปิติยืนนิ่ง น้ำตายังไหล แต่สายตากลับไม่ได้ถอย ส่วนหิงสายืนอยู่ข้างๆ แม้จะรู้ว่ากำลังจะถูกลงโทษ แต่เขาก็ยังยืนข้างคนที่รัก โดยไม่ขยับหนีแม้แต่ก้าวเดียว แววตาของพ่อกวาดมองทั้งสองคนสลับกัน ก่อนจะหยุดนิ่ง เหมือนเขาเริ่มต่อภาพในหัว ทั้งภาพที่เห็นในกล้อง ทั้งพฤติกรรมที่ผ่านมา ทั้งการหายไปตอนกลางคืน ทั้งสายตาที่ลูกชายมองลูกน้องของเขา ทุกอย่างมันเริ่มชัดจนเขากำหมัดแน่นขึ้นอีกครั้ง และลึกๆในความโกรธนั้นมีความรู้สึกหนึ่งแทรกขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรี แต่เป็นความรู้สึกแบบพ่อที่เพิ่งรู้ว่าลูกชายของตัวเองโตพอจะไปเป็นของคนอื่นแล้ว ถึงทีเองแล้วนะ ไอ้ลูกชายตัวดี คิดยังไงถึงได้ไปมีอะไรกันกับไอ้หิงสามัน เสียงของพ่อยังคงเข้ม แต่ไม่ระเบิดเหมือนก่อนหน้า มันเป็นความเข้มของคนที่พยายามกดอารมณ์เอาไว้มากกว่า สายตาที่มองปิติยังดุ
แต่ลึกลงไปมีความเป็นห่วงซ่อนอยู่ พ่อ ผมรักพี่หิงสาครับ เสียงของปิติสั่นน้ำตายังไม่หยุด แต่คำว่ารักชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เขาเงยหน้าขึ้นสบตาพ่อ ทั้งที่กลัว แต่ก็ไม่ถอย นี่แกเฮ้ย กูละเหนื่อยใจ รักแบบไหน พ่อสะบดออกมาเสียงดัง ยกมือขึ้นเหมือนจะดุ แต่ก็หยุดไว้กลางอากาศ สีหน้าหนักใจปนงงงัน เหมือนคนที่พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมรักพี่หิงสาตอนไหน ปิติพูดตรงๆ ไม่มีคำอธิบายสวยหรู แต่กลับจริงจนปฏิเสธไม่ได้ หมดกัน ลูกชายคนเดียว หัวแก้วหัวแหวนของกู กูต้องยอมรับลูกเขยจริงๆแล้วใช่ไหม คำพูดเหมือนบ่น แต่โทนเสียงเริ่มอ่อนลงอย่างชัดเจน คำว่าลูกเขยหลุดออกมาทำให้ทั้งสองคนชะงักไปทันที ทั้งสองนั่งเงียบเหมือนจะรับรู้ถึงความผิด ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ เหมือนกำลังรอคำตัดสินจากคนเป็นพ่อ กูก็แค่ทดสอบพวกเอง2 คนเท่านั้นแหละวะ เรื่องนี้กูรู้มานานพอสมควรแล้วล่ะ กูยังไม่มั่นใจในความรักของพวกเอง แต่ว่าตอนนี้ฉันก็พอรู้และเข้าใจ ในเมื่อห้ามพวกเองไม่ได้ น้ำเสียงของพ่อเปลี่ยนไป จากแข็งกลายเป็นเหนื่อย แต่เป็นความเหนื่อยแบบคนที่ยอมแล้ว สายตาที่มองลูกชายไม่ได้มีแต่ความโกรธอีกต่อไป แต่มันมีความรักที่ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เหมือนกำลังบอกว่าจะเป็นยังไงก็ยังเป็นลูกของกูอยู่ดี แก ไอ้หิงสา เอ็งไม่ต้องมาทำงานตรงนี้แล้ว เอ็งไปช่วยปิติบริหารงานส่งออกรังนกที่กรุงเทพ แต่กูมีข้อแม้ว่า มึงต้องสอนลูกน้องให้เป็นงาน และรู้งานเหมือนมึงก่อนที่มึงจะไป เข้าใจไหมไอ้หิงสา คำสั่งยังคงเป็นคำสั่ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การไล่ มันคือการเปิดทางให้ทั้ง2 คนไปใช้ชีวิตด้วยกัน โดยที่ยังอยู่ในสายตาของเขา เข้าใจครับในหัว เสียงของหิงสานิ่ง แต่แฝงความโล่งใจ เขาก้มศีรษะเล็กน้อย ไม่ใช่แค่เคารพ แต่เหมือนขอบคุณจากใจ ดีมาก พ่อพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจยาว บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากความตึงเครียดกลายเป็นความเงียบที่อบอุ่น ปิติมองพ่อด้วยแววตาแดงๆ ก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา ส่วนหิงสาแอบเหลือบมองปิติ สายตานั้นไม่ต้องพูดอะไร ก็รู้ว่าความรู้สึกมันชัดแค่ไหน พ่อหันหลังเดินออกไปช้าๆ แต่ก่อนจะออกจากห้อง เขาหยุดนิดหนึ่งแล้วพูดทิ้งท้ายแบบไม่หันกลับมา ดูแลลูกกูให้ดีล่ะ ไอ้หิงสา เมื่อคืนกูเห็นนะ อย่าหนักมือมาก ประโยคเดียวทำเอาทั้งห้องเงียบกริบ ก่อนที่ปิติจะหน้าแดงทันที ส่วนหิงสายืนอึ้งไปครู่หนึ่ง แล้วเผลอยิ้มมุมปากออกมา บางทีความรักของพ่ออาจไม่ได้พูดคำว่าเข้าใจตรงๆ แต่การที่เขายังรับไว้นั่นแหละชัดที่สุดแล้ว ทางที่ไร้ใคร ชีวิตมันโหดร้ายตั้งแต่ยังหา เวลาผ่านไป หิงสาและปิติช่วยกันบริหารงานส่งออกรังนกที่บริษัทใหญ่กรุงเทพ ทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จากวันที่เริ่มต้นแบบไม่รู้อะไรเลย วันนี้ทั้งคู่กลายเป็นคนที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด ตอนเช้าปิติเข้าออฟฟิศภาพของหนุ่มหล่อมาดนิ่งใส่เชิ้ตเรียบร้อยเดินเข้าบริษัทอย่างมั่นใจทำเอาพนักงานหลายคนแอบมอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าคนที่ทำให้เขายิ้มก่อนออกจากบ้านทุกวันคือใครบางคนที่ยืนกอดออกมองอยู่หน้าประตู ส่วนหิงสาคุมคนงานการส่งออกอย่างพิถีพิถันและรอบคอบจากคนลุยถ้ำปีนหน้าผากลายเป็นคนที่ใส่เชิ้ตพับแขนแต่ยังคงความเข้มดิบในสายตาและทุกครั้งที่มีคนถามพี่หิงสาเหนื่อยไหมเขามักจะยิ้มมุมปากและตอบว่าเหนื่อยสิแต่มีคนให้กำลังใจดีเลยอยากรีบกลับบ้านคำว่าบ้านของเขาไม่ใช่แค่ที่อยู่แต่คือคนที่รออยู่ข้างในเลิกงานกลับมาประตูบ้านเปิดออกก
ลิ่นอาหารลอยออกมาต้อนรับ ปิติเดินเข้ามาก่อนจะชะงักนิดนึงเมื่อเห็นหิงสายืนพิงเคาน์เตอร์มองมาด้วยสายตาเจ้าเล่ห์หิงสาวันนี้กลับช้านะครับคุณแฟนโดนลงโทษไหมเนี่ยน้ำเสียงหยอกล้อแต่สายตานั้นเหมือนจะคิดจริงมากกว่าพูดเล่นปิติยิ้มเขินๆก่อนจะตอบกลับโทษอะไรครับผมทำงานนะไม่ได้ไปไหนซะหน่อยหิงสาเดินเข้ามาใกล้โน้มตัวลงเล็กน้อยกระซิบข้างหูก็ไม่ได้ไปไหนไงพี่เลยต้องเช็คเองทุกวันว่ายังเหมือนเดิมอยู่ไหมคำพูดธรรมดาแต่ความหมายไม่ธรรมดาเลยสักนิดปิติหน้าแดงทันทีก่อนจะผลักอกอีกฝ่ายเบาๆพี่นี่นะพูดอะไรไม่รู้แต่รอยยิ้มที่หลุดออกมามันฟ้องทุกอย่างแล้วอาบน้ำกินข้าวและเข้านอนดูเหมือนชีวิตธรรมดาแต่สำหรับทั้งคู่มันไม่เคยธรรมดาเลยหิงสายังคงไม่ให้เวลาผ่านไปโดยง่ายเขาทำการบ้านในทุกๆคืนไม่เคยตกบกพร่องบางคืนก็แกล้งหยอกบางคืนก็แค่กอดเงียบๆแต่ไม่ว่าจะคืนไหนปิติก็มักจะโดนกระซิบข้างหูเสมอหิงสาวันนี้พี่ขอตรวจกันบ้านหน่อยนะกลัวลืมและทุกครั้งปิติก็ไม่เคยหนีสอบได้เลยมีเหรอปิติจะไม่หลงรักจากความสงสารกลายเป็นความผูกพันจากความใกล้ชิดกลายเป็นความขาดกันไม่ได้นี่แหละความรักของทั้งคู่ไม่หวือหวาแต่ชัดเจนไม่ต้องประกาศให้ใครรู้แต่ก็ไม่มีวันซ่อนจากหัวใจตัวเองได้ทุกวันนี้ทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคบ้างแต่ทุกครั้งที่มีปัญหาหิงสาจะเป็นคนดึงปิติเข้ามากอดแล้วพูดเบาๆว่าไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้ส่วนปิติก็จะซบลงที่อกของเขาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาคืนหนึ่งปิติเงยหน้าขึ้นถามปิติหิงสาถ้าวันหนึ่งผมแก่ไม่หล่อแล้วพี่จะยังรักผมไหมหิงสาหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบด้วยสายตาที่จริงจังถ้าวันนั้นมาถึงพี่ก็คงต้องตรวจกันบ้านหนักขึ้นปิติทำหน้างงเกี่ยวอะไรหิงสายิ้มมุมปากก็กลัวคนอื่นไม่เอาพี่จะได้เก็บไว้คนเดียวเสียงหัวเราะดังขึ้นในห้องนอนอบอุ่นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขและบางทีความรักที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่รักที่สมบูรณ์แบบแต่คือรักที่มีคนหนึ่งคอยกวนและอีกคนยอมให้กวนไปทั้งชีวิตแต่ความรักของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีกช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับลูกชายของนายหัวชีวิตดูสวยงามเหมือนไม่เคยต้องกลัวแต่สายตาคู่นั้นที่มอง